สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาตอบคำถามคาใจกันนะคะ ใช้อะไรบ้างนะคะในการจะเริ่มปักผ้านะคะ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ อย่างแรกเลยเข็มนะคะ เข็มเนี่ยหลักๆการจะใช้แค่เบอร์3 ถึง 9นะคะจะใช้เบอร์อะไรก็ได้นะคะที่เราจับถนัดมือมันมีรูใหญ่รูเล็กนะเลือกเอาถ้าเกิดเราใช้รูใหญ่ก็ใช้กับไหมที่ใช้เส้นใหญ่นะคะถ้าไหมเส้นเล็กเราก็จะใช้เข็มรูเล็กเนาะแล้วแต่ความถนัดต่อไปดินสอเอาไว้สำหรับวาดแพทเทิร์นนะคะวาดลายเนาะจะใช้ดินสอหรือปากกาเขียนผ้านะคะอันนี้มันสามารถระเหยเองได้นะคะปากกาลบได้นะมันระเหยไปเองได้นะคะหรือว่าเราเอาไปจุ่มน้ำมันก็ละลายแล้วค่ะอันนี้นะถ้าเกิดว่าเราแบบวาดสวยอยู่แล้วให้ใช้ปากกานี้วาดได้เลยก็ได้นะคะหรืออีกทางเลือกหนึ่งถ้าเราวาดไม่สวยใช่ไหมเราก็จะมีแพทเทิร์นเนี่ยอันนี้เรียกว่ากระดาษคาร์บอนนะคะกระดาษลอกลายเนาะเอากระดาษคาร์บอนเนี่ยทาไว้บนผ้าแล้วก็เอาแพทเทิร์นเราเนี่ยวางไว้บนกระดาษลอกลายอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่วาดไม่เก่งค่ะการก็ทำวิธีนี้เหมือนกันนะคะต่อไปผ้าเอาผ้าก่อนเนาะอันนี้เป็นผ้าลินินค่ะให้ดูเนื้อเป็นผ้าลินินนะนี่หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะคะร้านผ้าทั่วไปตลาดนัดก็มีนะคะอันนี้ผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้ายนี่เนื้อผ้าฝ้ายเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็หาซื้อได้ง่ายเหมือนกันค่ะตามร้านผ้าทั่วไปส่วนอันนี้เนี่ยเป็นผ้าจากญี่ปุ่นค่ะของ Cosmo ค่ะอันนี้การสั่งซื้อมาจากร้านฮงเซ็งนะเป็นผ้าสำหรับปักอย่างดีนะคะผ้าสำหรับปักจริงๆเลยแต่ราคาเนี่ยสูงค่อนข้างสูงเลยนะคะ160 บาทอะค่ะขนาดนิดเดียวเองนะเดี๋ยวให้ดูขนาด35 คูณ 52 เซนนี่ไม่ออก เป็นผ้าจากญี่ปุ่นนะคะเป็นผ้าคัตตอนสำหรับปักเลยลองปักแล้วนะคะตัวนี้ปักดีมากๆแต่แพง160 บาทนะคะหรือถ้าไม่มีผ้าพวกนี้เราจะใช้ผ้าดิบก็ได้นะคะผ้าดิบก็ใช้ได้เหมือนกันต่อไปไหมไหมยี่ห้อแรกก่อนวีนัสค่ะอันนี้ราคาใจละประมาณ10 บาทนะคะมีบวกลบนะคะประมาณนี้แล้วแต่ร้านนะคะต่อไปเป็นยี่ห้ออันนี้ที่การจะใช้เลยหลักๆเลย DMC นะคะที่การใช้มันเพราะว่ามันเงาแล้วก็ลื่นนะคะราคาจะอยู่ที่ใจละประมาณ17 18 19 บาทประมาณนี้แล้วแต่ร้านนะคะส่วนอันนี้แพงสุดค่ะคอสโมใจละประมาณ20 บาท19 บาท20 บาทค่ะส่วนอันนี้แพงสุดมันเป็นไหมเหลือบเนาะของคอสโมเหมือนกัน35 บาทต่อใจนะคะต่อไปสะดึงมีหลายไซส์มากแต่ที่มีณตอนนี้มีไซส์อันนี้10 เซนสำหรับงานเล็กกระจิ๋วหลิวนะคะสะดึงไม้นะยี่ห้อลืมบอกยี่ห้อของเนิร์กจากตุรกีเป็นสะดึงไม้บีดนะคะนี่ก็อันนี้ไซส์16 เซนค่ะส่วนอันนี้ไซส์นี้เป็น25 เซนประมาณ25 เซนค่ะสำหรับงานใหญ่นะคะอันนี้เป็นสะดึงพลาสติกค่ะอันนี้ถูกนะคะอันนี้ราคาถูกแต่ว่ามันจะไม่ค่อยทนมันหักง่ายนะแต่สะดึงไม้เนี่ยราคาแพงหน่อยนะคะแต่ว่ามันทนนะคะอันนี้ก็เป็นกรรไกรค่ะกรรไกรตัดไหมจับอันนี้ก็กรรไกรตัดผ้าก็มีแค่นี้ค่ะหมดแล้วจะมีอุปกรณ์เสริมเดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์เสริมที่การใช้จะเป็นตัวนี้ค่ะอันนี้เรียกว่าตัวยึดสะดึงค่ะตัวจับสะดึงอันนี้ของเนิร์ดเหมือนกันสั่งมาจากใน Shopee นะคะอันนี้ราคาอยู่เกือบพันนะคะจำไม่แน่ใจเกือบพันนะแต่ว่าใช้ดีค่ะใช้ดียึดสะดึงไว้ถ้าเราจะได้ไม่ต้องจับนะคะก็อุปกรณ์หลักๆก็มีเท่านี้ค่ะไม่มีอะไร
มากถ้ามีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ